วัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้พบกับเล็กนะคะสำหรับเมนูในวันนี้ค่ะเล็กจะทำเมนูที่เป็นได้ทั้งกับแก้มนะคะหรือว่าจะเป็นเมนูทานเล่นก็ได้ค่ะสำหรับเมนูที่ชื่อว่าลาบหมูทอดนั่นเองค่ะแล้ววันนี้ค่ะสูตรของเล็กนะคะเป็นสูตรเฉพาะตัวที่เล็กจะไม่ปั้นตัวก้อนหมูเป็นกลมๆนะคะแต่ว่าจะปั้นเป็นแบนๆหน่อยเพื่อจะได้กรอบน่ารับประทานนะคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะเรามาดูส่วนผสมของเมนูลาบหมูทอดกันนะคะเริ่มด้วยหมูสับค่ะแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะปรุงรสด้วยพริกป่นข้าวคั่วน้ำปลาน้ำตาลทรายเล็กน้อยนะคะในสูตรนี้นะคะเล็กจะขยำตัวพริกทอดลงไปด้วยนะคะผักนะคะก็จะมีใบมะกรูดค่ะใบผักชีฝรั่งนะคะต้นหอมผักชีตรงนี้เราจะหั่นฝอยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะแล้วก็น้ำมะนาวค่ะส่วนผสมครบแล้วนะคะเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มลงมือทำเมนูลาบหมูทอดกันเลยนะคะเริ่มจากใช้หมูสับนะคะอันนี้ประมาณครึ่งกิโลได้ก็จะปรุงรสนะคะด้วยน้ำปลาค่ะ2 ช้อนพริกป่นนะคะสำหรับเมนูลาบหมูทอดของเล็กวันนี้นะคะเล็กจะใช้พริกทอดด้วยซึ่งเป็นพริกแห้งนะคะก็จะใส่พริกป่นเล็กน้อยค่ะไม่เยอะมากข้าวคั่ว2 ช้อนค่ะใส่น้ำตาลเล็กน้อยนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ผงชูรสมะนาวค่ะระหว่างที่คุณผู้ชมปรุงลาบหมูนะคะก็วอร์มกระทะไว้ก่อนค่ะเล็กน้อยมะนาวประมาณ2 ลูกค่ะเดี๋ยวเราลองขยำดูก่อนถ้าแบบไม่เข้มข้นเราก็ค่อยปรุงน้ำปลาเพิ่มนะคะก็อันนี้จะใช้พริกแห้งเล็กจะใช้ใส่บดลงไปด้วยสำหรับคนที่ไม่ทานเผ็ดก็ไม่ต้องใส่ได้ค่ะโอเคค่ะก็ขยำก่อนนะคะคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะแล้วก็เราถึงค่อยใส่แป้งใส่ผักนะคะให้ได้รสชาติที่เรามั่นใจแล้วว่าอร่อยเข้มข้นโอเคคลุกเคล้าเข้ากันแล้วก็จะใส่แป้งนะคะอันนี้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะใส่ลงไปเล็กน้อยเพราะว่าเวลาทอดก็จะได้กรอบอัตราส่วนแป้งก็ใส่สัก2 ช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะเมื่อกี้ได้ละเราก็ใส่ผักนะคะอันนี้ผักนะคะเล็กจะมีใบมะกรูดซอยค่ะผักชีฝรั่งนะคะซอยเหมือนกันซอยให้เล็กที่สุดเลยแล้วก็สูตรของเล็กๆจะไม่ใส่หอมแดงนะคะเพราะว่าพอเราเอาไปทอดเนี่ยเขาจะดำไวมากแบบสีมันจะไม่สวยเลยก็เลยเลือกไม่ใส่ละกันแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมทำอยากที่จะใส่ก็ได้ค่ะมันก็จะครบเครื่องมากกว่าเดิมก็ต้นหอมผักชีนะคะใส่ลงไปเล็กน้อยค่ะก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะคุณผู้ชมก็เตรียมกระทะสำหรับทอดได้เลยค่ะหลังจากที่เราปรุงรสลาบหมูทอดได้ที่แล้วนะคะแล้วก็น้ำมันเราร้อนละน่าจะร้อนมากด้วยเดี๋ยวเราจะเอาหมูทอดนะคะลงไปเลยอันนี้นะคะเล็กจะทำเป็นแบนๆเนาะคุณผู้ชมอาจจะแบบคุ้นชินกับแบบที่
เป็นกลมๆนะคะแต่ว่าเวลาที่เราปั้นเป็นกลมๆเนี่ยด้านในเขาจะไม่ค่อยสุกแล้วก็ด้านนอกก็จะไหม้ซะก่อนสูตรเล็กก็เลยปั้นแบนค่ะเหมือนทอดมันเลยมือล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเราแบบสมาชิกกินด้วยไม่ได้เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชมก็ลดอัตราส่วนลงก็ได้ค่ะอาจจะใช้หมูสับสัก300 กรัมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแป้งก็ไม่ต้องใส่เยอะมากค่ะอย่างที่เล็กบอกใส่ประมาณสัก2 ช้อนโต๊ะเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับเมนูลาบหมูทอดค่ะพร้อมจัดเสิร์ฟแล้วค่ะเอาละค่ะหลังจากที่เราพักลาบหมูทอดนะคะให้เย็นเรียบร้อยแล้วก็พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะจะจัดจานเสิร์ฟเลยนะคะพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับเมนูลาบหมูทอดค่ะคุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปดูสูตรและวิธีการทำอย่างละเอียดได้นะคะที่ foodtravel.tv ค่ะวันนี้เล็กลาไปแล้วสวัสดีค่ะ